สวัสดีครับเช้านี้จะมาแนะนำร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้าร้านนอรุ่งเรืองนะครับเป็นร้านในอำเภอกุดชุมนะครับจำหน่ายติดตั้งและก็ซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดนะครับเนี่ยหน้าร้านนะครับก็จะเห็นกว้างๆแบบนี้นะครับโอ้ขายสินค้ามากมายหลายอย่างนะครับนี่เท่าแก่นั่งยิ้มแต่เช้าเลยไม่รู้จะทำหน้าตาอะไรพูดอะไรสิไม่รู้พูดอะไรไม่ได้ยินเลยส่วนนี้ก็จะเป็นหลอดไฟเบรกเกอร์กิ๊บพลาสติกกิ๊บ PVC อุปกรณ์ปลั๊กไฟนะครับจะมีฝามีปลั๊กสวิตช์นะครับทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เป็นแอ็กเซสซอรี่อะไรพวกถังน้ำเย็นก็มีนะครับไกลๆโน้นก็จะเป็นตู้เก็บอุปกรณ์พวกอินเวอร์เตอร์ตัวแปลงไฟแบตเตอรี่ให้เป็นไฟบ้านนี่ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับมีลำโพงบลูทูธอินเวอร์เตอร์มีหลายรุ่นนะครับมีหลายขนาดนะครับมีอะแดปเตอร์ที่ใช้กับกล้องอะแดปเตอร์12 โวลต์ก็มีนะครับข้างบนนั้นก็จะเป็นกล้องวงจรปิดนะครับอันนี้เป็นหมวดกลุ่มของสายไฟเป็นมีทุกชนิดนะครับ VAF VKF THW VCT มีนะครับด้านนี้ก็จะเป็นพัดลมครับมีทุกสายหม้อหุงข้าวราคาถูกมีแอร์นี่มีแอร์โซนแอร์นะครับนี่โซนแอร์มันก็มีเครื่องซักผ้ามีตู้เย็นอยู่รวมกันเป็นกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนิดนึงครับโซนนี้ก็จะมีด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นหม้อหุงข้าวเตารีดเตาอบฝาบนกระทะไฟฟ้านี่ด้านนี้จะเป็นชั้นวางทีวี LED นะครับรุ่นใหม่จะเป็น LED นะครับมีเตาแก๊ส Lucky Flame นี่เตาแก๊สก็มีถัดมาอีกนิดนึงก็จะเป็นโซนของชั้นวางกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าหม้อหุงข้าวไฟฟ้ากาต้มน้ำเตาย่างเตาซุกี้พวกนี้นะครับแล้วก็อุปกรณ์จานดาวเทียมนะครับเนี่ยตรงนี้ในร่องในช่องนี้นะครับวิทยุเนี่ยอันนี้กำลังฮิตครับหน้าฝนไฟฉายคาดหัวเลยเรียกว่าแบตเตอรี่ที่ใช้ส่องกบจับสัตว์กรีดยางนี่มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยกับอุปกรณ์อื่นๆนะครับที่นี่รับติดตั้งโซลาร์เซลล์ในราคาที่ประหยัดนะครับอุปกรณ์ท่อไฟท่อน้ำนี่หน้าร้านอีกครั้งหนึ่งนะครับโชว์แอร์หน่อยอีกโซนหนึ่งนะครับเป็นโซนซ่อมนะครับอันนี้จะเป็นซ่อมตู้เย็นเครื่องซักผ้านะครับเป็นหลักนะครับ